สวัสดีค่ะกวางนะคะวันนี้ก็พบกันอีกครั้งค่ะกับอาจารย์แอนดรูนะคะคำถามค่ะดุลการค้าขาดดุลและดุลการค้าเกินดุลคืออะไร What is the trade deficit and trade surplus Oh, good question. Because before we talked about government, now we're talking about trade. Okay. So basically, if you think about it, if one company exists all alone, it doesn't trade with any country, right? It has a totally domestic economy. There can be no trade deficit or surplus because they're not trading with any other country. First, let's start with that condition. ค่ะก็ถ้าเกิดมีหนึ่งบริษัทนะคะที่อยู่ในประเทศหนึ่งเนี่ยแล้วเขาไม่ได้มีทำการค้ากับบริษัทที่อยู่ประเทศอื่นๆเลยแปลว่าประเทศนั้นนะคะก็จะไม่มีการที่มีการค้าขาดดุลหรือเกินดุลเกิดขึ้นค่ะเพราะเนื่องจากว่าเขาไม่ได้มีทำการค้ากับประเทศอื่นๆนั่นเองค่ะ So let's call this country surplus. Country surplus meets country deficit. And country deficit says, hey, you have some cool things. Can we buy them from you? And when country surplus starts exporting, and they're not importing anything, they're just exporting, they have a trade surplus. They're exporting more than they're importing because they're importing zero in this case. ถ้าเกิดว่ามีประเทศหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าsurplus หรือการเกินดุลเนี่ยค่ะแล้วเขาก็มีอีกประเทศหนึ่งเหมือนกันที่ชื่อประเทศว่าประเทศ deficit เนี่ยนะคะอยู่ด้วยกัน2ประเทศทีเนี้ย deficit เนี่ยต้องการที่จะซื้อของจาก surplus ค่ะเนื่องจากว่าเห็นว่าประเทศ surplus เนี่ยมีของดีๆมากมายหลังจากนั้นเนี่ยประเทศ surplus เนี่ยนะคะเขาก็ขายของจากประเทศเขาเอาไปให้ประเทศ deficit ค่ะก็คือการ export ของออกไปนั่นเองดังนั้นการที่ประเทศ surplus เนี่ยค่ะขายของออกอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้เกิดการเป็น trade surplus หรือการค้าเกินดุลเกิดขึ้นค่ะ So then that means that country deficit, if it's only trading with another country surplus, they're going to have a trade deficit because they are importing and they're not exporting anything to the other country. ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นประเทศ deficit เนี่ยนะคะที่เขานำของจากประเทศ surplus เข้ามาอย่างเดียวเนี่ยซื้อของรับของเข้ามาอย่างเดียวแปลว่ามันมีการ import มากกว่าที่จะนำของออกจากประเทศเขาทำให้เกิดการค้าขาดดุลเกิดขึ้นค่ะ So now if a country surplus is exporting a product, what are they receiving? Money. Yep. So this is trade is about what we call the current account, and then we have a capital account of money coming in to the country that is the surplus country. หลังจากที่มีการซื้อขายกันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะแปลว่าประเทศ surplus เนี่ยค่ะที่เขานำของออกจากประเทศเขาแล้วสิ่งที่เขาได้กลับคืนมานะคะก็คือเงินค่ะนั่นก็คือ capital ของประเทศนั้นนั่นเองค่ะ So the point is that country surplus is starting to accumulate money because they are producing a product that the other country wants. Awesome.โอเคค่ะเท่ากับว่าประเทศเซอร์พัสเนี่ยนะคะก็จะมีการเก็บเงินสะสมไปเรื่อยๆค่ะเนื่องจากว่าประเทศเขาเนี่ยสามารถผลิตของหรือมีของสินค้าเนี่ยนะคะที่เป็นประเทศอื่นๆต้องการหลายๆประเทศเลยนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ As they build up more and more money, they want to buy things from country deficit. If country deficit, what do you have? Oh, you have some land, or you have apartments, or you have any products.And now they're going to send some of that money back to country deficit. And country deficit is going to get a cash inflow. And that is partially how things will balance out between deficit and surplus. ค่ะหลังจากที่ประเทศเซอร์พัสนะคะเขามีจำนวนเงินที่เริ่มมากพอแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มบอกว่าอยากจะใช้จ่ายเงินของเขาค่ะโดยดูว่าประเทศ deficit เนี่ยมีสินค้าอะไรบ้างหรือมีอะไรที่เขาสามารถซื้อได้บ้างก็ประเทศ deficit เนี่ยอาจจะมีเป็นที่ดินเป็นอพาร์ตเมนต์หรือสิ่งของต่างๆนะคะที่สามารถขายให้กับประเทศเซอร์พัสได้หลังจากนั้นการที่เขาตกลงซื้อขายกันค่ะประเทศเซอร์พัสก็จะนำเงินของเขาที่มีเนี่ยไปจ่ายให้กับประเทศ deficit ประเทศ deficit เนี่ยก็จะเริ่มมีเงินรายได้เข้ามาที่ประเทศเขาแล้วค่ะทำให้มันเกิดการสมดุลกันเกิดขึ้นของการค้าค่ะSo the point is that this is the core foundation of free trade. That countries will be trading with each other and they will get surpluses and deficits, but they will eventually
balance out. และนี่ก็คือเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นค่ะของการค้าเสรีหรือการค้าอิสระนะคะที่ว่าครั้งหนึ่งก็จะมีเริ่มการค้าขายเกิดขึ้นประเทศหนึ่งอาจจะมีการค้าเกินดุลประเทศหนึ่งอาจจะมีการขาดดุลแต่ในที่สุดแล้วค่ะทั้งสองประเทศเขาก็จะสามารถบาลานซ์กันได้หรือสร้างความสมดุลทางการค้าได้นั่นเองค่ะ And to be truly capitalism, the government should stay out and let the companies in the countries fight it out. If the other country doesn't want to buy your products, you need to improve your product and get closer to the other country's customers. If you don't do that, you're not going to earn the income and you're not going to get out of your situation. ค่ะอย่างที่อาจารย์แอนดูพูดนะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่าจะให้ประเทศหรือหลายๆประเทศนะคะมีการค้าแบบเป็นแคปิตอลิซึมที่แบบสมบูรณ์เนี่ยนะคะแปลว่ารัฐบาลค่ะไม่ควรจะมีส่วนเกี่ยวข้องในทางการค้าในแต่ละประเทศนั่นเองค่ะควรจะให้แต่ละประเทศเนี่ยเขามีการค้าโดยอิสระของเขาแล้วก็สามารถเขาเรียกว่าสามารถพัฒนาสินค้าที่ตัวเองมีอยู่อะค่ะเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเพื่อที่ว่าเขาจะสามารถขายให้กับประเทศอื่นๆได้แต่ถ้าเขาขายไม่ได้เนี่ยแปลว่าสินค้าของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ดีพอทำให้ควรต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ So I am a free market person. The answers I give sometimes show you that I believe that ultimately government intervention starts with a good intention, but it does more damage than good. ค่ะอาจารย์นันดูนะคะก็มีความเห็นว่าเพราะอาจารย์นันดูแบบเชื่อถึงเรื่อง การขายอิสระเสรีนะคะก็เลย อิสระเสรี ใช่ yes ก็เลย then I forgot but So government intervention โอเคค่ะ starts with good intention ค่ะโอเคก็เนื่องจากว่าพอมีรัฐบาลเนี่ยค่ะเข้ามามีส่วนร่วมในครั้งแรกๆเนี่ยค่ะรัฐบาลก็มีความหวังดีนั่นแหละที่อยากจะช่วยให้เศรษฐกิจหรือการค้าเนี่ยพัฒนาไปดียิ่งขึ้นค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เวลาที่รัฐบาลเข้ามาแทรกแซงแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะเกิดปัญหาเกิดขึ้นบางทีก็คือสร้างปัญหามากกว่าที่จะเป็นข้อดีที่เกิดขึ้นในเรื่องนั้นๆก็นั่นเองค่ะ Alright โอเคค่ะนี่ก็คือเป็นคำตอบสำหรับคำถามวันนี้ค่ะ